สิขอดูหน่อยโอ้ใหญ่มากเลยล้างอีกได้ไหมลดเลย แล้วเมื่อไหร่จะเอาออกวันนี้แหละเอาออกไหมแม่ออกมาผัดใส่ไข่เอาออก เด็ดออกเลยนะโอเคถือไว้เอาออกทุกอันเลยเนาะโอเคเอา2 มือโอเค